นี่ครับมาพ่อครับหนุ่มนาในคนเก่าก็เลยมันคนเดิมครับพี่น้องขอละงานตัวกับพี่กับน้องห่างหายไปหลายมือหลายเติบไปฆ่าเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำครับไปน้ำรถเกี่ยวมื้อนี้รถเกี่ยวกะจอดแน่จังน้อยก็เลยมีโอกาสได้มาเฮ็ดคลิปสู่พี่สู่น้องตอนพี่ตอนน้องเบิ่งคือฮอดพี่ฮอดน้องครับได้มื้อนี้ได้เมนูอันเกาเหลาปลาหมึกกับเกาเหลากุ้งเอามันมีเส้นเนาะเกาเหลาไปเลย เคียงข้างเคียงคู่กับใบโหระพาครับใบกอบแก้วครับนี่ครับหอมเปรย์กับถั่วพูมาครับเบาๆหลายพี่น้องคือเกาดันเมนูทะเลแต่ว่ามันกินอยู่ข้างห้วยครับกรอบดีขนาดพี่น้องมันจะพอพี่น้องมาหลายมือเติบต้องพี่น้องไปน้ำรถเกี่ยวครับส่วงนี้บรรยากาศก็อยู่หัวนี่เก่าอยู่น้องแต่ว่าช่วงนี้มันหนามันเบิดแน่แหละครับแห้งนิดหน่อยนี่จะพาพี่น้องกวนเกล็ดไส้หลายนะครับอันมันเสียงรถไถรบกวนเด้อพี่น้องเด้อดูดไฮดูดหน้าหาเขามาแล้วมันก็ดันเลยปลูกหัวปลูกสวนมันล่ะ
โคตรอาดบรรยากาศดีครับพี่น้องมันมาดีธรรมดาดีสุดๆใบไผ่ปิวน้ำห่วยแต่ว่าข้ามาผู้เดียวเนี่ยข้าผู้เคยมาบ่อยมากกล้ามากดอกพี่น้องมันหลอกหลอนตั้งหลังนะมาเด้อกินละบอกินละบอลีนอนอยู่เป๊ะเขาจะได้เจ้าลูกไส้ครับมันจะเกลือป่า เขาทางเขาขายเขาขายน้ำมันแน่บ่เนาะพี่น้องเอ้ยใครตะคาเขามันซื้อแพงกว่าคู่ปีเนาะ แสนละ900
ไปโจทย์แล้วสอดสองครับคักเลยพี่น้องตื่นตันระบาดเลยสุดๆเลยเนี่ยเลยครับถูกซอกแซ่บครับพี่น้องเมนูแซ่บไปเลยจัดว่าเด็ดของเขาเลยจังไดกะคันมักเมนูนี่กะคือเก่าครับฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์กดกระดิ่งเพื่อติดตามหนุ่มหน้าในช่องหน้าในชาแนลสำหรับเมนูมื้อนี้นุ่มหน้าในฝากพี่ตอนรองไว้ใช่ไหมล่ะครับสวัสดีครับ